ไปดูความเคลื่อนไหวที่สหรัฐกันบ้างนะคะสหรัฐเนี่ยประกาศส่งความช่วยเหลือทางอากาศเข้าไปที่ฉนวนกาซานะคะหลังจากที่เกิดเหตุอิสราเอลยิงพลเรือนที่รุมล้อมรถบรรทุกความช่วยเหลือจนเสียชีวิตกว่า100รายค่ะโดยประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนะคะก็ได้พูดกับนักข่าวที่ทำเนียบขาวในช่วงเริ่มต้นการประชุมกับนายกจอร์เจียเมโลนีแห่งอิตาลีบอกว่าในความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อฉนวนกาซาเราจำเป็นต้องทำมากกว่านี้และสหรัฐจะทำมากกว่านี้โดยอีกไม่กี่วันข้างหน้าสหรัฐจะร่วมกับจอร์แดนและประเทศอื่นๆในการจัดหาอาหารและเสบียงเพิ่มเติมส่งไปให้ทางอากาศนอกจากนี้ก็ยังพิจารณาถึงช่องทางทางทะเลที่เป็นไปได้ในการส่งความช่วยเหลือจำนวนมากไปยังฉนวนกาซานะคะแล้วเขายังบอกต่อด้วยว่าเขาเนี่ยจะยืนกรานให้พันธมิตรอย่างอิสราเอลปล่อยรถบรรทุกช่วยเหลือเข้าไปให้มากขึ้นเพราะความจริงแล้วความช่วยเหลือที่ไปถึงฉนวนกาซานั้นยังไม่เพียงพอมีชีวิตที่ไร้เดียงสาต้องอยู่บนเส้นอันตรายการเสียชีวิตของชาวกาซาที่รุมล้อมขบวนรถบรรทุกช่วยเหลือนั้นเกิดขึ้นเพราะชาวกาซาติดอยู่ในสงครามอันเลวร้ายนั่นถือว่าเป็นการตอบสนองของพวกเขาที่พยายามขอความช่วยเหลือนะคะขณะที่นายจอห์นเคอร์บี้ซึ่งเป็นโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวก็ออกแถลงถึงเรื่องนี้บอกว่าได้ขอให้รัฐบาลอิสราเอลสอบสวนและพวกเขากำลังตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงไม่เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้ขึ้นอีกนะคะซึ่งสิ่งนี้ก็ตอกย้ำอย่างชัดเจนว่ามีความจำเป็นในการหาเส้นทางอื่นๆในการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาและก็สหรัฐนะคะยังคงช่วยเหลืออิสราเอลตามความต้องการของพวกเขาในการปกป้องตนเองค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะเพิ่มเติมคืออาบูอูไบดาโฆษกของฮามาสที่ออกมาประกาศนะว่าตอนนี้มีตัวประกัน7รายเสียชีวิตเพราะว่ากองทัพอิสราเอลทิ้งระเบิดใส่ฉนวนกาซาขณะที่ประชาชนอิสราเอลเองก็ออกมาเรียกร้องให้สหรัฐเข้าแทรกแซงตัวประกันนะคะก็บอกว่าในตัวประกัน7ชีวิตเนี่ยนะคะคือเกิดจากการปฏิบัติการของอิสราเอลตอนนี้จำนวนตัวประกันเนี่ยที่ถูกสังหารเนี่ยเกินกว่า70รายแต่ว่าไม่ได้มีการให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาหลักฐานสนับสนุนสิ่งที่ประกาศแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลโดยทั่วไปก็จะปฏิเสธการตอบสนองต่อข้อความของกลุ่มฮามาสเกี่ยวกับเรื่องตัวประกันเพราะมองว่าเป็นสงครามจิตวิทยานั่นเองค่ะไปติดตามพิธีศพของนายอเล็กเซย์นาวานีนะคะผู้นำฝ่ายค้านของรัสเซียค่ะเมื่อวันร่างของเขาถูกฝังไปแล้วอย่างเรียบร้อยท่ามกลางประชาชนที่ออกมาเดินตามขบวนจำนวนมากทีเดียวมีการปะทะกันบ้างแต่ว่าไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะคะจากการเสียชีวิตของอเล็กเซย์นาวานีผู้นำฝ่ายค้านของรัสเซียซึ่งเสียชีวิตในเรือนจำที่ไซบีเรียปัจจุบันก่อนเสียชีวิตเขามีอายุ47ปีนะคะการเสียชีวิตของเขาเนี่ยนะคะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากและล่าสุดเมื่อวานนี้ศพของเขาถูกฝังเรียบร้อยที่สุสานบอริซอฟในเขตมาริโนของกรุงมอสโกในพิธีการที่โบสถ์พ่อและแม่ของนาวานีรวมถึงผู้คนส่วนหนึ่งก็ไปรวมตัวกันรอบๆโรงศพซึ่งเป็นโรงศพที่เปิดอยู่ตามประเพณีของออร์โธดอกซ์ของรัสเซียค่ะโดยมีเอกอัครราชทูตตะวันตกอย่างเช่นนางลินซ์เทรซี่เอกอัครราชทูตจากสหรัฐนายปีแอร์เลวีเอกอัครราชทูตจากฝรั่งเศสรวมไปถึงเอกอัครราชทูตจากประเทศตะวันตกอื่นๆมาร่วมไว้อาลัยหลังจากนั้นก็มีการนำโลงของนาวานีนั้นไปที่สุสานโดยมีผู้คนที่สนับสนุนนับพันนะคะเดินตามโลงศพไปจนถึงสุสานและในช่วงของการฝังมีการบรรเลงเพลง My Way และเพลงจากภาพยนตร์เรื่อง Terminator 2 ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องโปรดของนาวานีนะคะเปิดคลอไประหว่างการหย่อนโลงศพลงไปด้วยตลอดช่วงพิธีไปจนถึงการนำศพของเขาไปฝังที่สุสานก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลอย่างหนาแน่นเพราะเกรงว่าจะมีการชุมนุมประท้วงก็มีการปะทะเล็กน้อยแต่ไม่มีเหตุรุนแรงยูเลียภรรยาของนาวานีและลูกอีก2คนซึ่งอาศัยอยู่นอกรัสเซียไม่ได้มาร่วมงานศพนี้นะคะแต่ว่าเธอมีการโพสต์ทาง X บอกว่าจะสารงานต่องานของนาวานีแล้วก็ขอบคุณสำหรับ26ปีแห่งความสุขที่แท้จริงเธอยังบอกด้วยว่าไม่รู้จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีคุณแต่ก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อให้คุณที่อยู่บนนั้นมีความสุขและภูมิใจนะคะนาวานีนั้นเป็นอดีตนักเคลื่อนไหวชาวรัสเซียซึ่งโด่งดังแล้วปรากฏต่อสาธารณชนครั้งแรกในฐานะหนึ่งในผู้นำการเดินขบวนของรัสเซียซึ่งเป็นการชุมนุมของกลุ่มขวาจัดที่จัดขึ้นทุกปีค่ะต่อมาตัวเขาได้เป็นแกนนำในการจัดประท้วงสำคัญอยู่หลายครั้งนะคะรวมถึงการก่อตั้งขบวนการตีแผ่การทุจริตในกลุ่มชนชั้นนำรอบตัวประธานาธิบดีปูตินในปี 2018 ตัวเขาเคยพยายามร่วมเข้าแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีขณะที่ปี 2021 เขาก็ได้รับการวางยาพิษตอนเดินทางอยู่ไซบีเรียซึ่งเจ้าตัวออกมาบอกเอง
และถูกนำไปรักษาที่เยอรมนีแต่เขาก็กลับมาที่รัสเซียอีกแม้ว่าจะรู้ว่าไม่ปลอดภัยแล้วในที่สุดก็ถูกจับกุมพร้อมกับรับโทษจำคุก19 ปีจากความผิดหลายข้อหาในช่วงแรกตัวเขาถูกคุมขังในเรือนจำที่อยู่ไม่ห่างจากเมืองหลวงนักนะคะแต่ว่าช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาได้ถูกย้ายไปคุมขังในพื้นที่ห่างไกลในภูมิภาคไซบีเรียสุดท้ายเสียชีวิตที่นั่นหลังการเสียชีวิตค่ะศพของเขาถูกเก็บไว้8 วันก่อนจะถูกส่งกลับไปยังครอบครัวก็มีความเชื่อกันว่าเป็นความพยายามปกปิดความผิดของรัฐบาลต่อการเสียชีวิตของนาวานีนอกจากนี้รัฐบาลรัสเซียก็ถูกพันธมิตรตะวันตกประณามว่ามีส่วนในการเสียชีวิตแล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้และแน่นอนว่ารัสเซียนั้นปฏิเสธมาโดยตลอดค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ